เรื่องที่หนึ่งเสียงหวีดหวิวในคืนจันทรุปราคาเมื่อตำนานกลายเป็นความสยองที่สัมผัสได้ในคืนที่ดวงจันทร์ถูกเงามืดกลืนกินจนกลายเป็นสีเลือดชาวบ้านในชนบทของไทยต่างรู้ดีว่าความเงียบไม่ใช่สิ่งที่น่าไว้ใจที่สุดแต่กลับเป็นเสียงหวีดหวิวของลมที่พัดผ่านยอดไผ่ต่างหากที่ทำให้ทุกคนต้องปิดประตูลงกลอนให้สนิทค่ำคืนแห่งรอยต่อระหว่างภพภูมิตามความเชื่อโบราณช่วงเวลาเกิดจันทรุปราคาไม่ใช่เพียงปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์แต่คือช่วงที่กำแพงกั้นระหว่างโลกมนุษย์และภพวิญญาณเบาบางที่สุดเหล่าผู้เฒ่าผู้แก่ต่างเฝ้าเตือนลูกหลานว่าเงามืดที่ทับถมบนดวงจันทร์คือประตูเปิดทางให้เหล่าสัมภเวสีและวิญญาณหิวโหยได้กลับมาเยือนโลกมนุษย์อีกครั้งลมพัดหรือเสียงเรียกจากอดีตท่ามกลางบรรยากาศที่เย็นเยือกผิดปกติลมมักจะเริ่มพัดเป็นจังหวะที่แปลกประหลาดมันไม่ได้พัดโชยมาตามธรรมชาติแต่กลับส่งเสียงหวีดหวิวแหลมสูงคล้ายเสียงผิวปากที่สอดประสานกันอย่างน่าขนลุกการตีความของคนรุ่นเก่าเสียงลมนี้ถูกเชื่อว่าเป็นเสียงของบรรพบุรุษที่หิวโหยหรือดวงวิญญาณที่ถูกลืมเลือนซึ่งกำลังพยายามจะเรียกให้คนที่จิตอ่อนหลุดเข้าไปในวังวนของเงามืดคำเตือนที่ต้องฟังหากใครเผลอขานรับหรือผิวปากตอบกลับไปในคืนนี้เชื่อกันว่าคนผู้นั้นอาจไม่ได้กลับมาเป็นคนเดิมอีกเลยหรืออาจถูกวิญญาณเหล่านั้นติดตามกลับไปถึงบ้านความจริงที่แฝงอยู่ในเสียงลมนิทานพื้นบ้านเหล่านี้ไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าเพื่อความสนุกแต่คือกุศโลบายและคำเตือนที่ส่งต่อกันมาเพื่อให้ผู้คนระมัดระวังตัวในคืนที่ทัศนียภาพย่ำแย่และบรรยากาศเอื้อต่อการเกิดอันตรายเสียงลมที่หวีดหวิวอาจจะเป็นเพียงกระแสอากาศที่เคลื่อนผ่านช่องว่างตามธรรมชาติหรืออาจจะเป็นเสียงเตือนจากอดีตที่คอยย้ำเตือนให้เราเคารพในสิ่งที่มองไม่เห็นสุดท้ายแล้วในคืนที่ดวงจันทร์ดับแสงลงคุณจะเลือกเชื่อวิทยาศาสตร์ที่บอกว่ามันคือลมหรือจะเลือกเชื่อสัญชาตญาณที่สั่งให้คุณอย่าขานรับเสียงที่มากับสายลมนั้นเรื่องที่สองอาถรรพ์แห่งขุนเขานางนอนท่ามกลางเทือกเขาที่ทอดตัวยาวในจังหวัดเชียงรายมีความลับหนึ่งที่ถูกสลักไว้ด้วยชีวิตและเลือดเนื้อหากคุณมองจากระยะไกลคุณจะเห็นรูปทรงของสตรีที่นอนสยายผมยาวไปตามแนวสันเขาแต่นี่ไม่ใช่เพียงแค่หินหรือดินที่บังเอิญก่อตัวขึ้นแต่มันคือร่างของเจ้าหญิงแห่งเชียงรุ้งที่ยอมสละชีพเพื่อความรักอันเป็นนิรันดร์หนึ่งในหลายๆตำนานกล่าวว่าเจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์แอบรักกับชายเลี้ยงม้าในวังจนกระทั่งพระนางทรงคันและพากันหนีออกมาจากพระราชวังเพื่อไปตายดาบหน้าแต่โศกนาฏกรรมกลับเริ่มต้นขึ้นเมื่อชายคนรักออกไปหาอาหารแล้วไม่กลับมาอีกเลยเขาถูกทหารของพระบิดาเจ้าหญิงฆ่าตายในป่าลึกเมื่อความจริงปรากฏว่าชายคนรักจะไม่มีวันหวนคืนเจ้าหญิงผู้แตกสลายจึงใช้ปิ่นปักผมแทงพระเศียรตัวเองจนสิ้นพระชนเลือดที่ไหลรินออกมาจากร่างได้กลายเป็นขุนน้ำนางนอนสายน้ำที่ไหลเย็นอย่างไม่มีวันแห้งเหือดและร่างของพระนางก็แข็งกลายเป็นเทือกเขาขุนน้ำนางนอนอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนี่ไม่ใช่เพียงนิทานสอนใจแต่มันคือบทพิสูจน์ของความรักที่กลายเป็นพันธนาการและความอาถรรพ์ที่ยังคงวนเวียนอยู่ในถ้ำลึกที่ซึ่งผู้คนเชื่อกันว่าวิญญาณของพระนางยังคงเฝ้าปกปักรักษาและรอคอยชายคนรักอยู่ท่ามกลางความมืดมิดตลอดกาลเรื่องที่สามผีจ้างหนังปริศนาความบันเทิงต่างมิติมาต่อกันที่เรื่องที่สามเรื่องนี้ถือเป็นตำนานที่โด่งดังที่สุดเรื่องหนึ่งของภาคอีสานและที่สำคัญคือมันมีบันทึกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงจนกลายเป็นข่าวใหญ่หน้าหนึ่งมาแล้วนั่นคือเรื่องราวของผีจ้างหนังย้อนกลับไปในปีพ.ศ. 2532 ครับมีบริษัทหนังกลางแจ้งชื่อดังในจังหวัดอุดรธานี
ได้รับการว่าจ้างจากชายลึกลับให้ไปฉายหนังที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในแถบป่าคำชะโนดเงื่อนไขตอนนั้นเรียบง่ายมากคือต้องฉายให้จบก่อนรุ่งสางและห้ามหันหลังกลับไปมองคนดูจนกว่าหนังจะฉายเสร็จหน่วยฉายหนังเล่าว่าตลอดทั้งคืนพวกเขารู้สึกแปลกใจมากเพราะผู้ชมที่มานั่งดูนั้นนิ่งสนิทและสวมชุดสีขาวดำเหมือนกันหมดที่แปลกที่สุดคือไม่มีใครซื้อขนมหรือส่งเสียงคุยกันเลยแม้แต่คำเดียวจนกระทั่งแสงแรกของวันมาถึงผู้ชมเหล่านั้นก็หายวับไปกับตาเหลือเพียงลานกว้างที่ว่างเปล่าเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่ความลี้ลับนะครับแต่มันสะท้อนถึงความเชื่อเรื่องมิติซ้อนทับของคนในพื้นที่ว่าบางครั้งโลกของคนเป็นกับโลกของวิญญาณก็อาจจะมาบรรจบกันได้เพียงเพื่อความบันเทิงสั้นๆปัจจุบันเหตุการณ์นี้ยังคงเป็นปริศนาที่หาคำตอบทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้ 100%แต่มันก็ได้กลายเป็นสีสันและตำนานที่ทำให้คนไทยจดจำชื่อของคำชะโนดมาจนถึงทุกวันนี้เรื่องที่ 4 พรายน้ำเสียงเรียกที่ไร้เจ้าของ ในบรรดาเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับสายน้ำสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่จระเข้หรือน้ำวนแต่คือสิ่งที่คนโบราณเรียกว่าพรายน้ำซึ่งไม่ใช่เพียงแค่ผีตายโหงแต่มันคือสิ่งมีชีวิตลึกลับที่สถิตอยู่ในน้ำมาเนิ่นนานลักษณะของพรายน้ำตามคำบอกเล่าคนเฒ่าคนแก่เล่าว่าพรายน้ำจริงๆไม่ได้มีรูปร่างเหมือนคนชัดเจนแต่มักปรากฏเป็นเงาสีตะคุ่มใต้ผิวน้ำบางครั้งเห็นเป็นกลุ่มผมยาวสยายที่ลอยฝูฟ่องคล้ายสาหร่ายแต่พอจะเข้าไปดูใกล้ๆมันกลับมุดหายไปอย่างรวดเร็วบางก็ว่ามันมีผิวหนังลื่นไหลคล้ายปลาแต่มีมือและนิ้วที่ยาวผิดปกติเพื่อใช้สำหรับเกี่ยวรั้งสิ่งที่มันต้องการสัญญาณเตือนก่อนเหตุร้ายตำนานระบุตรงกันว่าก่อนจะมีคนจมน้ำมักจะมีสัญญาณเตือนที่เรียกว่าน้ำนิ่งไหลลึกบริเวณนั้นจะสงบผิดปกติจนดูน่าลงไปเล่นแต่ถ้าสังเกตให้ดีจะเห็นฟองอากาศผุดขึ้นมาเป็นระยะเหมือนมีอะไรบางอย่างหายใจอยู่ข้างล่างและที่น่าขนลุกที่สุดคือเสียงเรียกชื่อคำเตือนจากโบราณหากเล่นน้ำอยู่แล้วได้ยินเสียงคนรู้จักเรียกชื่อจากในกอหญ้าหรือใต้สะพานห้ามขานรับและห้ามหันไปมองเด็ดขาดเพราะนั่นคือการสะกดวิญญาณของพรายน้ำที่จะทำให้ขาของคุณแข็งจนขยับไม่ได้ในนาทีต่อมาพิธีกรรมเบิกน่านน้ำในสมัยก่อนหากมีคนจมน้ำและหาศพไม่เจอชาวบ้านจะไม่ใช้วิธีงมแบบสุ่ม4สุ่ม5เพราะเชื่อว่าพรายน้ำบังตาไว้พวกเขาต้องทำพิธีเชิญหมอธรรมมาทำพิธีขมาเจ้าที่แม่น้ำหรือใช้กระทงเสี่ยงทายลอยไปตามน้ำหากกระทงไปหยุดนิ่งหรือวนอยู่ที่ไหนเชื่อว่าร่างของเหยื่อถูกพรายน้ำกดไว้ที่นั่นความจริงของตัวตายตัวแทนเหตุผลที่พรายน้ำต้องเอาชีวิตคนไม่ใช่เพราะความหิวแต่เพราะพันธนาการตามความเชื่อพรายน้ำส่วนใหญ่คือวิญญาณที่ถูกจองจำด้วยอาถรรพ์ของสถานที่หรือตายในวันแรงเช่นวันเสาร์ห้าทำให้ดวงวิญญาณถูกตรึงไว้กับพื้นน้ำไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้ทางเดียวที่จะหลุดพ้นก็คือต้องหาดวงวิญญาณใหม่ที่มีน้ำหนักบุญกรรมใกล้เคียงกันมาสวมสิทธิ์ในตำแหน่งนั้นแทนเรื่องที่ 5 ตำนานม้าบั้งอาถรรพ์แห่งรัตติการล้านนาลักษณะของอาถรรพ์ม้าบั้งไม่ใช่ม้าธรรมดาทั่วไปตามคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่หมาชนิดนี้จะมีลักษณะผอมสูงขนสั้นเกรียนและมีลายขวางตามตัวคล้ายบั้งหรือลายปล่องบางตำราบอกว่าเหมือนม้าลายแต่ดูอัปมงคลกว่าดวงตาจะมีไฟลุกโชนเป็นสีแดงก่ำมักจะปรากฏตัวในคืนที่เงียบสงัดโดยเฉพาะคืนวันพระหรือคืนที่ฟ้าปิดเนื้อเรื่องตามตำนานในสมัยที่ภาคเหนือยังเต็มไปด้วยป่าละหมาดและบ้านเรือนยังเป็นใต้ถุนสูงมักจะมีเสียงปริศนาดังขึ้นในยามดึกสงัดเป็นเสียงกุบกับกุบกับวิ่งวนรอบบ้านด้วยความเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ
บางครั้งเสียงนั้นไม่ได้อยู่บนพื้นดิน แต่อยู่บนหลังคาบ้าน ซึ่งตามหลักความเป็นจริง หมาที่มีน้ำหนักตัวมากไม่สามารถขึ้นไปวิ่งบนหลังคาแฝกหรือหลังคาไม้แป้นเกล็ดได้โดยไม่พังทลายลงมาได้ ความเชื่อเรื่องม้าเจ้า ชาวล้านนาเชื่อกันว่าม้าบั้งคือม้าของเจ้าหลวงหรือสัตว์พาหนะของอารักษ์หรือผีเจ้าที่ที่มีหน้าที่ออกมาตรวจตราบ้านเมืองในยามที่มนุษย์หลับไหลใครก็ตามที่ยังไม่หลับไม่นอนออกมาเพ่นพ่านหรือทำเรื่องผิดจารีตประเพณีหมาบั้งจะปรากฏตัวให้เห็นเพื่อเป็นการเตือนหรือในบางกรณีคือการสั่งสอนกฎข้อห้ามและอาถรรพ์ห้ามทักนี่คือกฎเหล็กหากได้ยินเสียงวิ่งบนหลังคาห้ามตะโกนถามห้ามทักว่าเสียงอะไรเพราะการทักถือเป็นการเปิดรับอาถรรพ์เข้าตัวห้ามส่องห้ามเปิดหน้าต่างหรือแอบดูตามร่องไม้กระดานเด็ดขาดมีเรื่องเล่าว่าคนที่พยายามแอบดูมักจะเห็นเพียงขาม้าที่เรียวยาววิ่งผ่านไปอย่างรวดเร็วหรือร้ายกว่านั้นคือเห็นใบหน้าที่ไม่ใช่หน้าม้าจ้องสวนกลับมาผลกระทบผู้ที่ฝ่าฝืนมักจะล้มป่วยโดยไม่มีสาเหตุหรือที่เรียกว่าขวัญหายต้องมีการทำพิธีเรียกขวัญหรือทำบุญบ้านครั้งใหญ่เพื่อแก้เคล็ดบทสรุปในเชิงคติธรรมตำนานม้าบั้งสะท้อนถึงการสร้างพื้นที่ปลอดภัยในสมัยโบราณเป็นการสอนให้คนเคารพยามวิกาลและเกรงใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาพื้นที่นั้นๆแล้วก็จบกันไปสำหรับ 5 ตำนานลี้ลับของไทยถ้าชอบช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ